โอเคครับสวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวนี้นะฮะผมนะฮะก็จะมาปลูกชวนชมไทยโซโคต้นนี้ให้ชมนะครับจริงๆต้นนี้ได้ขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่เผอิญว่าไอ้ต้นนี้ฮะผมถ่ายคลิปไว้ถ่ายไว้นานแล้วว่าไม่มีเวลาได้ลงฮะก็ถ่ายเก็บไว้ก่อนแล้วว่างานประกวดชวนชมที่ภูเก็ตที่ผ่านมานะฮะต้นนี้ก็ได้ส่งลงรุ่นประกวดลงรุ่น25เซนนะฮะก็ได้ที่2ก็ขายไปที่งานไปที่เรียบร้อยแล้วฮะนานแล้วแต่เผอิญว่าเปิดเจอคลิปเก่าก็เลยเอามาเขาเรียกไงตัดต่อใหม่ใส่เสียงใหม่เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมแนวทางการปลูกของผมฮะก็ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะฮะก็เหมือนเดิมนะฮะสไตล์การทำรากผมก็หลักๆจะเอารากไว้ประมาณ2เส้น3เส้นครับไม่ควรเกินนี้ฮะก็จะซอยรากเล็กๆจากรากหลักออกให้หมดเลยครับแล้วก็คำถามหลักๆเลยครับที่ผมเคยเจอเป็นประจำเลยจะเจอเฉพาะรากตะขาบนะฮะที่บางท่านถามว่ารากตะขาบเนี่ยควรเอารากไว้ขีดเส้นคือเรื่องรากไว้ขีดเส้นเนี่ยผมในความคิดผมนะฮะผมคิดว่ายังไงเดียมันไม่มีกฎตายตัวครับไม่มีเขาเรียกไงแบบตายตัวว่าต้องเอาไว้10เส้นนะต้องเอาไว้9เส้น8เส้นนะมันแล้วแต่สไตล์บุคคลแล้วก็สไตล์ของตัวต้นไม้มากกว่านะฮะก็อย่างบางต้นนะฮะบางคนรังรักตะขาบเอาไว้6เส้น5เส้น4เส้นนะฮะก็สวยเหมือนกันพอเขาใหญ่หรือบางคนไม่ชอบน้อยๆเอาไว้10เส้น12เส้น13เส้นก็ได้นะก็แล้วแต่ชอบแน่นๆไม่ชอบโล่งๆมันก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่เลยอย่างของผมเนี่ยก็จะขอแค่ว่าเขาเรียกยังไงดูแบบความเหมาะสมครับดูไม่ให้มันโบไปแล้วก็ดูไม่ให้มันแน่นไปประมาณนี้ฮะอย่างต้นนี้ฮะน่าจะมีประมาณ9เส้นนะครับต้นนี้ฮะต้นนี้มีประมาณ9เส้นแล้วก็ผมก็จะสังเกตดูว่าผมจะไว้แค่ประมาณ2เส้นจากรากหลักนะฮะพอมันแตกปลายปุ๊บพอมันแตกมาผมก็จะไว้แค่ประมาณ2เส้น3เส้นฮะไม่เกินนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวไว้เกิน3มันจะมีปัญหาฮะในความแน่นของเขาเพราะว่าอย่างดูว่าชั้นบนเนี่ยมีที่มันแตกมาให้2เห็นไหมฮะมันจะมี2ปุ๊บแตกชั้นไม้ชั้นนึงก็เป็น2หรือ3ประมาณนี้เห็นไหมครับมันจะเริ่มแน่นแล้วชั้นต่อไปก็มี2มี3อีกมันจะแน่นลงแน่นขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ต้องตัดเรื่อยๆก็หลักๆก็ควรเอาไว้แค่2-3ก็พอฮะไม่ควรไว้เยอะกว่านี้ฮะแล้วก็การตัดแต่งรากนะฮะต้องใจเย็นๆต้องค่อยๆนะฮะตัดให้เหลือดีกว่าตัดขาดก็คือว่าถ้าเราไม่มั่นใจอย่างเนี้ยผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ผมก็จะไว้เยอะๆก่อนแล้วตอนเวลาลงปลูกนะฮะก็ค่อยตัดอีกทีหนึ่งก็คือว่าผมจะไว้บางทีก็3บางทีก็4นะฮะอาจจะ3เต็มที่3ไว้3อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไว้3ฝังแล้วรอดูก่อนว่าถ้ามันขาดก็โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเกินแล้วก็ค่อยตัดอย่างทันฮะแต่ถ้าเราตัดขาดไปแล้วเอาไว้1เอาไว้2เลยเหลือแค่เนี้ยมันจะพอเวลาวางกับดินมันจะอาจจะดูโบได้นะฮะถ้าเราไม่มีความชำนาญพอนะฮะ
เห็นไหมฮะว่ามันจะมีรากด้านล่างอยู่นะฮะ2 เส้นคือรากด้านล่างที่แตกอย่างเงี้ยฮะผมแนะนำให้ตัดออกไปเลยครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็มุดเข้าต้นนะฮะก็ตัดออกไปเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูฮะอย่าง2 เส้นนี้ฮะไม่ควรเอาไว้อย่างมากเลยเห็นไหมฮะว่ามันเขาเรียกไงอ่ะมันอยู่ข้างล่างตัดไปเลยครับอย่าเอาไว้เพราะว่ายิ่งเอาไว้นะฮะมันก็ยิ่งทำไม้เสียนะฮะก็เนี่ยฮะหลักๆก็จะได้ประมาณนี้นะฮะแต่ผมจะเอาไว้เยอะก่อนอย่างที่บอกไว้ว่าเอาไว้เผื่อเลือกเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่บนเขาเรียกไงยังไม่ลงดินนะฮะก็ยังไม่รู้ว่าตำแหน่งมันถูกต้องหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวจะเอาไว้มาสัก3 เส้นก่อนหลักๆก็3 เส้นนะฮะเพราะว่าอย่างหนึ่งป้องกันด้วยว่ารากตัวนี้เขามันอ่อน
คือถ้าเราตัดไว้มันเหลือแค่เส้น2เส้นแล้วอ่ะถ้ามันหักระหว่างปลูกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เสียดายมากใช่ไหมฮะเนี่ยฮะผมก็จะเอาไว้ก่อนเพราะว่ารากเขาเส้นเขาเล็กมากเลยเห็นนะฮะก็จะเอาไว้เยอะๆก่อนฮะจะเอาไว้ประมาณ3เส้นก่อนประมาณ3เส้นนะหลักๆเลยถ้ามี3ก็ไว้3เลยถ้ามี2ก็ไว้2เลยฮะจะไว้เยอะๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนเวลาปลูกนะฮะก็จะฟอยออกอีกฮะเพราะว่าอย่างบางเนี่ยเดี๋ยวลองดูฮะเนี่ยฮะอย่างบางที่เนี่ยโอ้โหแน่นมากเลยผมรู้ว่าแน่นแน่นอนแต่ว่าก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนอย่างเพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้ซอยตรงหน้าดินดีกว่ามันจะง่ายหน่อยฮะเนี่ยฮะอย่างเงี้ยตรงนี้แน่นมากเลยคือไม่ควรเอาไว้หมดนะฮะตรงเนี้ยฮะควรฟอยออกบ้างตรงนี้แน่นมากเลยก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะตัดแต่งรากไปประมาณ 90%ยังไม่100%ดีเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตัดแต่งตอนปลูกอีกทีนึงนะฮะก็ของผมก็ถ้าถามว่าเอาแขวนไว้กี่ชั่วโมงหลังตัดแต่งรากเสร็จถ้าต้นอย่างนี้นะฮะผมก็ชั่วโมงเดียวเต็มที่ฮะชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่ควรแขวนไว้นานกว่านี้ฮะก็เรียกไงระหว่างจริงๆไม่ได้กะแขวนฮะก็คือระหว่างนี้ก็คือรอเวลาไปเตรียมดินฮะก็เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมดินกันก่อนพอเตรียมดินเสร็จปุ๊บก็มาปลูกมันก็จะพอดีฮะมันก็จะประมาณใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงพอดีนะฮะก็ไปฮะเรามาเตรียมดินกันก็ดินปลูกของผมนะฮะเห็นนะฮะจะมีมะพร้าวสับรองประมาณ 10%อธิบายก่อนคร่าวๆว่ากระถางใช้กระถางประมาณ70นะฮะ70 เซนแล้วก็มีมะพร้าวสับรอง 10% นะฮะแล้วก็ใช้ดินผสมมะพร้าวสับเล็กนะฮะผสมขุยมะพร้าวเล็กน้อยผสมแกบดำเล็กน้อยนะฮะดินแบมฉาฮะดินหมักฮะแล้วก็กดให้แน่นคือจริงๆดินผมมันไม่ใช่ดินนะฮะมันเป็นใบที่ย่อยแล้วเป็นใบช้ำฉาที่ย่อยนะฮะเอามาผสมกับสัดส่วนที่ผมบอกครับมีขุยแกบดำขี้ไก่แกบแล้วก็มะพร้าวสับเล็กนะผสมคือถ้าไม้เล็กอย่างนี้ผมยังเรียกว่าไม้เล็กอยู่ถ้าไม้เล็กอย่างเงี้ยมะพร้าวสับสักไม่เกิน 50%ครับสัก20-30%พอมะพร้าวสับนะฮะแต่ถ้าไม้ใหญ่กว่านี้อย่างเช่นกระถางเป็นเมตรไปก็มะพร้าวสับอาจจะเท่าดินเลยเท่าใบหมักเลยอาจจะอย่างละ50เลยครับแต่นี้เป็นไม้เล็กอยู่ก็โอเคฮะมะพร้าวสับเล็กน้อยพอครับสับก็ควรเป็นสับเล็กนะฮะไม่ควรใหญ่เกินนิ้วก้อยนะฮะปลายนิ้วก้อยโอเคแล้วก็ใส่ไปผมก็จะใส่ดินนะฮะดินที่ผมผสมไว้ใส่ไว้ประมาณสักครึ่งนึงก่อนแล้วกดให้แน่นนะฮะใส่ครึ่งนึงหลายคนว่าถ้ากดดินแน่นแล้วกดแน่นๆมากๆเข้ารากมันจะเดินไหมเดินนะครับปกติครับเพราะว่าของผมมันไม่ใช่ดินนะฮะมันเป็นใบที่ย่อยมันมีความโป่งอยู่ในตัวครับถึงแล้วกดแน่นแค่ไหนเดี๋ยวสักพักนึงมันย่อยมันก็จะโป่งเองมันไม่เหมือนที่เป็นดินเหนียวดินอะไรฮะอันนั้นกดแล้วแน่นเลยครับไม่เหมือนกันครับอันนี้มันเป็นแบบดินที่ผสมแบบโป่งๆหน่อยกดแน่นยังไงเดี๋ยวเขาก็โป่งโดยธรรมชาติของเขาฮะไม่แน่นเหมือนดินก็กะผมก็จะกะให้เขาเรียกไงนะฮะไม่พอดีมากก็อย่างเช่นว่าผมจะปลูกไม้ประกวด25 เซนใช่ไหมฮะผมก็จะกะแบบประมาณว่าพอวางต้นไม้เสร็จแล้วปุ๊บให้อยู่ในความสูงประมาณ20-22 เซนพอครับไม่ควรพอดีเป๊ะเลยนะฮะเพราะว่าถ้าพอดีเป๊ะเลยเรากดดินแน่นงี้ใช่ไหมฮะดินมันไม่ยุบหรอกครับแต่ว่าที่มันจะทำให้เขาเรียกไงนะเกินความสูงคือยอดเขาครับยอดเขาจะสูงขึ้นเพราะต้นไม้มันต้องเติบโตใช่ไหมพอยอดมันสูงขึ้นปุ๊บถ้าเราปลูก25พอดีปุ๊บแล้วกะว่าเดี๋ยวยังไงดินก็ยุบถ้ามันไม่ยุบขึ้นมาฮะมันจะกลายเป็นเสียความสูงนะเราต้องโน้มเมนโน้มอะไรมันก็จะเสียอีกฮะพอนี่ฮะพอแกะได้ดินพอดีแล้วนี่ที่ผมใส่เข้าไปก็คือจะเป็นปุ๋ยออสโมโคดนะฮะเป็นปุ๋ยรายช้านะฮะสูตร13 นะฮะนี่ฮะจะโรยไปโรยรอบๆนะเนี่ยโรยเล็กน้อยนะฮะก็พอโรยเสร็จแล้วปุ๊บก็กดดินเลยฮะเอาดินมาใส่ไปอีกสักหนาสักนิ้ว2 นิ้วฮะให้มันหนาขึ้น
เขาเรียกไงใส่ลงไปอีกนิ้ว2นิ้วพอฮะแล้วกดให้แน่นเลยฮะพยายามกดให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ฮะถ้าเป็นกระถางใหญ่กระถางเป็นเมตรอย่างเงี้ยฮะผมก็จะเรียกยังไงขึ้นไปเหยียบเลยนะครับขึ้นไปเหยียบเลยเพื่อให้ความชัวร์นะเพื่อให้มันแน่นนะฮะแล้วก็จะใส่เขาเรียกไงผมน้ำเข้าช่วยด้วยเพื่อให้มันมีความแน่นขึ้นอีกครับเพราะว่าถ้าเรามือเปล่ากดเห็นสังเกตไหมครับว่ากดไปปุ๊บมันก็จะนึบขึ้นมานะฮะนี่ฮะพอเราได้ดินพอดีปุ๊บผมก็จะเอาน้ำฉีดเพื่อเขาเรียกไงให้มันแน่นขึ้นนะฮะนี่ฮะเพราะว่าฉีดช่วยหน่อยไม่งั้นเรากดยังไงก็ไม่แน่นครับถ้าไม่ใช้น้ำนะฮะนี่ฮะเราสังเกตนะครับว่าจะเป็นแต่ใบผุๆนะฮะใบแล้วก็มีมะพร้าวสับแล้วก็กดเห็นไหมฮะว่ามันจะนุ่มมันจะเด้งขึ้นมาอีกดินมันฟูครับดินแบบมันมีมะพร้าวสับอะไรเข้าไปเงี้ยฮะแล้วก็กดให้แน่นเลยพยายามกดแล้วก็ให้เป็นหลังเต่าครับแล้วมันแล้วแต่ตัวไม้ด้วยนะฮะอย่างตรงเนี้ยผมจะปลูกในแนวประมาณแบ๊ะหน่อยไม่ถึงกับ45 องศานะฮะเพราะว่าจะเอาความสูงให้ได้ประมาณ25 เซนถ้าโยงมันจะเกินความสูง25 เซนฮะผมก็จะปลูกแบะหน่อยนะฮะต้นนี้นะฮะปลูกแบะมันก็จะไม่นูนมากครับดินนะฮะมันก็จะประมาณนี้นะฮะจะเตี้ยๆหน่อยเห็นไหมครับว่าดินมันจะเด้งสปริงคือถ้าเป็นดินเลยครับถ้าเป็นดินถุงพวกที่เขาเป็นดินขายฮะไอ้พวกนั้นนะฮะถ้าใช้น้ำกดมันจะแน่นนะฮะอย่าไปใช้น้ำนะฮะถ้าดินพวกนั้นนะถ้าไม่ใช่ใบอย่างผมนะฮะผมแนะนำงี้กว่าเนี่ยแล้วก็เอามาวางอย่างต้นนี้บางคนถามว่าอาจจะคิดในใจว่ากระถางเล็กไปใช่ไหมฮะจริงๆแล้วถ้าไม้ประกวดนะฮะพุ่มต้องใหญ่กว่ารากอย่างต้นเนี้ยรากมันใหญ่กว่าพุ่มมันก็เลยทำให้กระถางดูเล็กลงซึ่งการแก้ไขของผมก็จะตัดรากออกนะฮะเนี่ยฮะผมก็จะปลูกเลยความสูงวัดความสูงให้ไม่เกิน20 เซน25ไม่เกิน22 23ฮะเนี่ยฮะวัดจากยอดวัดจากเมนนะฮะกิ่งที่สูงที่สุดแล้วอย่างต้นนี้นะฮะพุ่มเขามันเล็กกว่ารากผมก็จะทำการแก้ไขโดยการตัดรากเข้าไปหน่อยฮะตัดรากไปสักให้ห่างจากขอบกระถางประมาณ1 นิ้วนะฮะ1 นิ้วเพราะว่าไม้ประกวดส่วนใหญ่นะฮะก็ส่วนใหญ่เลยที่เห็นกันพุ่มจะใหญ่กว่ารากทั้งนั้นเลยฮะแล้วก็แนะนำนะฮะทุกครั้งก็พยายามดึงเชือกขึงไม้ไว้4 ทิศนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าอย่างเราจัดรากเนี้ยเรานั่งจัดฝั่งเนี้ยเราใช้ไม้ปักนะผมจะใช้ไม้ปักใช่ไหมฮะปักไปปุ๊บมันอาจจะทำให้ไม้เบี้ยวได้โดยที่เราไม่ตั้งใจเราก็แก้ไขโดยการขึงไม้ไว้ก่อนขึงไว้ให้มันได้เขาเรียกไงนะตำแหน่งความตรงที่ชัดเจนแล้วก็คอยจัดรากคราวนี้พอเราจัดเอาไม้ลูกชิ้นเสียบนะมันคับรากมันก็จะไปแต่แค่รากครับต้นก็จะไม่ไปด้วยแต่ถ้าเราไม่มัดนะฮะแน่นอนต้นจะพาให้ต้นเอียงไปเรื่อยๆจนเราปลูกเสร็จปุ๊บเราถึงมาเห็นว่าอาจจะแก้ไขไม่ทันแล้วอาจจะต้องรื้อทำใหม่อะไรอย่างนี้มันก็จะเสียเวลานะฮะก็ควรมัดไว้ก่อนก็เนี่ยฮะได้ตำแหน่งมัดเชือกเรียบร้อยแล้วผมก็จะตัดไอ้รากที่ยาวมาตัดให้มันสั้นไปสัก1 นิ้วนะฮะห่างจากขอบกระถางหน่อยแล้วก็วันนี้ก็อยู่กันยาวเลยฮะ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยไม่ได้ตัดไปมากตัดแค่เล็กๆน้อยๆฮะเพราะว่าจะได้เห็นเลยว่าผมทำกันยังไงนะฮะว่าทีมงานสวนชมอุยทำกันตั้งแต่ต้นวีโอเลยตั้งแต่ไม่ได้ถ่ายตอนถอนไว้นะฮะก็ตอนแรกก็ไม่ตั้งใจว่าจะถ่ายวีโอเลยถอนทิ้งไว้ก่อนอะไรเงี้ยต้นนี้แขวนไว้ประมาณสัก3-4 วันแล้วฮะแขวน3-4 วันแล้วก็อย่าลืมนะฮะทุกครั้งที่เราถอนไม้นะฮะ
เราควรตัดใบเพื่อป้องกันการคายน้ำไม่งั้นนะฮะต้นมันจะนิ่มมากเลยถ้ามีใบอยู่นะฮะหลายท่านตกใจต้นเป็นไรวะทำไมต้นนิ่มจังจริงๆคือไม่ได้ตัดใบครับมันคายน้ำนั่นเองถ้าวิธีป้องกันก็ง่ายๆครับตัดใบออกหลังถอนเสร็จก็ตัดเลยครับถอนแล้วก็แขวนไว้อันนี้อยู่ได้นานครับอยู่ได้เป็นอาทิตย์ก็อย่างไซส์อย่างนี้นะฮะแขวนได้เลยครับได้เป็นเดือนนะครับเป็นเดือนนะผมไซส์ขนาดนี้ผมเคยแขวน3-4 เดือนนะแขวนมาแล้วครับแต่ว่ามันก็อาจจะเหี่ยวลงเล็กน้อยนะฮะมันก็จะเขาเรียกไงเหี่ยวลงหน่อยแล้วก็การฟื้นการอะไรมันก็โตปกตินะฮะไม่ทำให้โตช้าแขวนนานไม่ทำให้โตช้านะฮะแต่ว่าถ้าดองไม้มีผลทำให้ไม้โตช้าคือคำว่าดองไม้คือไม่เปลี่ยนดินสักทีครับอยู่ในกระถางนั้นเป็นประมาณ 2-3 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยไม่เปลี่ยนให้เขาสักทีไอ้นั้นจะทำให้ไม้โตช้าถ้ามาเปลี่ยนดินแต่ถ้าไม้แขวนไว้มันไม่ทำให้ไม้โตช้านะแต่ทำให้อาจจะให้ไม้โทรมลงหน่อยแล้วก็นี่ฮะผมจะใช้ไม้ลูกชิ้นนะฮะไม้ในการบังคับรากนะฮะแล้วก็นี่อย่างบางอันก็จะใช้เรื่องการเทปด้านพันสายไฟนะพันไว้พันเพื่อแบบเรียกไงถ้าแบบไหนรากมันใหญ่ๆโกงๆต้องใช้วิธีนี้ฮะกดลงไปเลยแล้วก็ถ้าป้องกันการเป็นแผลนะฮะบางคนกลัวก็ใช้ครับเนี่ยฮะยางในมอเตอร์ไซค์ฮะยางในเก่าๆมาตัดรองซัพพอร์ตไว้ก่อนซับแผลไว้มันก็ได้ไม่เป็นรอยฮะเนี่ยฮะอย่างรากใหญ่ผมก็จะใช้2 อันนะฮะ2 อันมากดลงไปเลยกดให้หน้ากับดินเลยฮะเนี่ยกดให้หน้ากับดินเลยเห็นไหมให้มันให้เรียกไงอย่างโกงอะไรเงี้ยเราก็จะบังคับกดไปเลยฮะโดยใช้ไม้ลูกชิ้นนะฮะกดลงไปอย่าปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้มันโก่งอย่างนี้ก็ปล่อยอย่างนี้มันจะเสียไม้นะฮะพยายามกดให้หน้ากับดินนะฮะให้มันเท่ากันกดลงไปแล้วครับผมก็จะกอวิดีโอเร็วๆหน่อยนะฮะเอาอะไรจัดไว้ไม่ให้ปลายรากหันก็หาต้นฮะควรให้ปลายรากชี้ออกเขาเรียกไงมาทางนอกกับชี้ชนกระถางนะฮะอย่าให้มันมุฟเข้านะฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันแตกแล้วแตกรากมันจะแตกเข้าไปข้างในครับในต้นเลยมันจะทำให้เสียเวลาอีกจัดต้องมาตัดแต่งอะไรครับพยายามชี้ปลายรากออกมานอกกระถางฮะแล้วก็บังคับไปเรื่อยๆนะฮะกดอันไหนโกงก็กดลงอันไหนต่ำก็หาอะไรหนุนนะฮะแล้วก็การจัดรากครับไม่มีอะไรยากเลยแค่แบ่งช่องไฟของแต่ละเส้นให้เท่ากันแค่นั้นเองครับเนี่ยฮะก็ค่อยๆจัดไปฮะอันไหนเกินนะฮะอันไหนเกินก็ตัดเลยครับถ้ามันแน่นไปก็ตัดเลยก็เนี่ยครับอย่างไอ้รากเส้นนี้นะฮะมันเกินผมก็แกะออกมาตัดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับตอนเราแต่งรากผมจะไม่ตัดให้มันพอดีกับสายตาเราตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่มั่นใจว่าตอนเราวางกับดินแล้วมันอยู่ตำแหน่งถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่ามันลอยอยู่บนอากาศใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเวลาเราเหลือไว้เยอะไว้ก่อนเหลือไว้ดีกว่าไม่พอใช่ไหมฮะเราเหลือเยอะก่อนพอเราวางกับดินปุ๊บเราก็รู้แล้วโอเคนะมันแน่นไปแล้วก็ตัดออกบ้างไม่ควรเอาไว้หมดนะฮะแล้วก็ค่อยๆแต่งให้แผลเขาเนี่ยนะแบบเหมือนกับว่าแต่งให้มันเหมือนเป็นกับผิวเดียวกับรากเส้นใหญ่นะไม่ควรแบบเหลือไว้เป็นตอหรือไม่ควรตัดแบบตรงๆไปเลยไงค่อยๆแต่งค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะฮะพอแต่งเสร็จแล้วนะฮะการปิดแผลของส่วนผมนะผมจะใช้กาวร้อนเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายที่สุดแล้วก็ได้ผลผมว่าค่อนข้างสูงนะในการป้องกันแผลป้องกันเน่านะเพราะว่าผมทดลองมาหลายอย่างแล้วกาวร้อนเนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดละเท่าที่ผมทดลองมานะซิลิโคนใสได้ปูนซีเมนต์ได้ปูนยาแนวได้หรือจะเป็นปูนแดงก็ได้แต่ไอ้พวกที่ผมเอ่ยมาเนี่ยมันสู้กาวร้อนไม่ได้เท่าที่ผมทดลองนะแต่ผมไม่รู้ว่าส่วนอื่นเขาทำกันยังไงแต่ส่วนผมจะใช้กาวร้อนในการปิดแผลแล้วก็เนี่ยพอปิดปุ๊บก็แต่งต่อได้เลยไม่ต้องมารอให้แผลแห้งอะไรเพราะว่ากาวร้อนมันจะแห้งไวอยู่แล้วฮะเดี๋ยวกาวร้อนบางคนถามว่าพอเราติดไปแล้วมันจะติดถาวรหรือไม่ถาวรนะครับพอเวลาไม้ขยายตัวหรือหดตัวเดี๋ยวมันก็จะดูเป็นแผ่นเลยครับแล้วก็ค่อยๆแกะมาใช้เวลามันจะผัดประมาณสัก1 เดือน1 เดือนมันก็เริ่มผัดออกมาแผลมันก็จะหายพอดีเลยฮะ ก
ฮะแล้วก็ดูกันชมกันยาวๆเลยฮะงั้นก็ฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยแล้วก็ผมตอนนี้ก็มีเพจ Facebook นะฮะชื่อว่าสวนชวนชมบิ๊กอุยนะเข้าไปค้นหาใน Facebook ได้เลยนะฮะมีต้นไม้จำหน่ายหลากหลายสายพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็นอาราบิคัมไทโซโคราชินีหรือบ้านนาแต่ว่าณตอนนี้เมล็ดชวนชมยังไม่พร้อมจำหน่ายนะฮะเนื่องจากไม่ทันเพราะไม่ทันจริงๆเขี่ยไม่ทันจริงๆครับเพราะว่าเขาเรียกยังไงอ่ะมันไม่เขี่ยเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยเพียงพอต่อการเพาะในสวนผมนะฮะแค่เพาะก็ยังไม่ค่อยทันเลยฮะก็เลยไม่ได้เปิดจำหน่ายเมล็ดฮะจะเปิดจำหน่ายหลักๆแค่เป็นลูกไม้แล้วก็ไม้ใหญ่หน่อยจนไปถึงไม้ประกวดราคาหลายแสนก็มีนะฮะสนใจเข้าไปติดต่อดูชมไม้สวยๆแล้วก็เทคนิคหรือซื้อขายในเพจ Facebook สวนชมพิกุยก็ได้เลยครับแล้วก็ผมก็มีไลฟ์สดไลฟ์ขายประมาณหลักๆจะไลฟ์ขายทุกวันเสาร์นะฮะทุกเสาร์หน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วนี่ฮะมันก็จะดูแน่นๆหน่อยเพราะว่าเป็นไม้ประกวดนะฮะไม้ประกวดมันก็จะดูเต็มกระถางหน่อยเพราะว่าคือถ้าปลูกกระถางใหญ่กว่านี้มันก็จะดูโหล่งครับต้นไม้เล็กกระถางใหญ่มันก็จะดูไม่ค่อยเป็นล้านแต่อย่างเงี้ยเราเพราะรากมันยาวจริงๆต้นไม้มันเล็กแต่รากมันยาวเองครับเราก็เลยต้องตัดปลายรากออกให้เพื่อพอดีกับกระถางแล้วก็ไม่ต้องรอวัน2 วันฮะกบดินได้เลยนะฮะกบดินได้เลยผมก็จะกบประมาณให้เล็กกว่าให้เล็กกว่ากิ่งเล็กน้อยให้สั้นกว่าปลายกิ่งเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันดูสวยงามแล้วก็พอเวลากบเสร็จแล้วฮะผมก็จะยกออกแดดเลยออกแดดแล้วก็รดน้ำนะฮะอย่างช่วงแรกๆเลยถ้าอยู่ในแดดกลางแจ้งเลยผมก็จะลดทุกวันนะวันละรอบนะฮะลดเลยไม่ต้องกลัวเน่าครับไม่ต้องกลัวเน่าหรือถ้าใครกลัวนะฮะถ้าจะถามว่าใช้อะไรป้องกันก็ใช้น้ำผสมน้ำยากันเชื้อราก็ได้ครับลดแต่ส่วนผมก็ลดน้ำเพียวๆท่านเนี่ยฮะเนี่ยกบเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะแต่งหน่อยเห็นไหมฮะว่าพอละกบดินปุ๊บมันก็จะดูไม้โอเคกับกระถางแล้วพอดีกับกระถางแล้วฮะก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ฮะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้งั้นก็ฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะเข้าไปติดตามเพจ Facebook สวนชมบิ๊กอุยด้วยนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ